นี่ก็จะอยู่ด้านข้างก็สามารถที่จะมาชมในส่วนของเป็นฐานความรู้ก็ว่าได้นะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์นะที่เกี่ยวกับป่าชายเลนนะครับเราก็จะเอาไปทำต้นจากเห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์จากต้นจากต้นคลูผลิตภัณฑ์จากต้นถอบแถบน้ำนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของต้นเหงือกปลาหมอเห็นไหมครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับทะเลนะเป็นจุดเรียนรู้นะครับจุดไหนก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับก็เรียกว่าเป็นจุดพักผ่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดที่จะมาอ่านนะครับจะได้ทราบประวัตินะครับประวัติในส่วนของโกงกลางแห่งนี้นะครับนี่โอเคนะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปอีกนะครับเพื่อให้ถึงเป้าหมายของเรานะครับน่าจะอยู่ด้านหน้าไปต่อครับตลอดข้างทางจะเป็นโกงกลางล้วนๆนะครับจุดนี้เป็นโกงกลางน่าจะปลูกใหม่หรือว่าเป็นผืนใหม่นะครับเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับต้นด้านในจะเป็นต้นที่ใหญ่นะท่านใดที่ไม่เคยเห็นโกงกลางกันอย่างนี้เลยนะครับมันจะอยู่ในน้ำกร่อยน้ำทะเลกับน้ำจืดปนกันเนาะมาถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าท่านที่เดินทางเข้ามาเหนื่อยก็จะมีจุดพักแบบนี้นะครับดูแลสะอาดสะอ้านนะครับต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับที่มาดูนะครับบางแผ่นก็นะครับชำรุดด้านบนจุดนี้ก็จะเป็นจุดให้ความรู้เหมือนเดิมเป็นจุดที่ให้ความรู้ทุกจุดก็จะเป็นจุดพักแล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับท่านที่ชอบนะครับแล้วก็อยากจะทราบประวัติหรือได้ความรู้ระหว่างการเดินสำรวจนะก็คิดว่าน่าจะถูกใจครับมาถึงจุดนี้ไปขวาซ้ายเดี๋ยวเลือกไปขวาดีกว่านะครับเพราะมีคนนำทางแล้วอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอ๋อเราต้องเข้าทางนี้นะครับแล้วก็วนออกด้านนั้นนะก็เรามาถูกทางแล้วนะครับน่าจะใกล้ถึงแล้วนะเห็นความสว่างลำไรแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สิ้นสุดแล้วก็จะเป็นชายทะเลแน่นอนนะครับนี่มองออกไปก็จะเห็นเกาะช้างก่อนนี้เราไม่ได้เข้าไปนะครับจริงๆก็กะว่าจะขึ้นเกาะช้างแต่ว่ามันคงจะไม่สะดวกนะครับจุดนี้จะเป็นโกงกลางที่ทึบหน่อยนะครับดูจะมืดนิดนึงนะแต่ไม่น่ากลัวนะครับเป็นธรรมชาติเงียบสงบดีนะครับนี่ผืนโกงกลางจุดนี้นะครับจะสมบูรณ์นะครับเห็นรากของโกงกลางนะครับเป็นต้นที่สมบูรณ์แล้วก็จะแผ่กิ่งก้านออกมาแบบนี้นะเป็นรากเขาก็จะประยุงสังเกตดูนะฮะนี่ที่เราอยากจะมาหาดทรายดำอะไรต่างๆจะสังเกตเห็นมันจะเป็นสีดำนะจะเป็นสีดำหมดเลยคิดว่าน่าจะใช่นะครับนี่คือต้นกาหัวสุมดอกแดงนะครับต้นของเขานะเป็นแบบนี้นะครับสูงใหญ่ครับเห็นไหมดวงอาทิตย์แทบมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเราจะออกไปอีก
ด้านหนึ่งนะเพราะว่าเห็นสว่างอยู่นู่นนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของทะเลแล้วนะครับแน่นอนต้นพังกาหัวสุมดอกแดงนะครับปกติเขาก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณนะ25 ถึง 35 เมตรนี่ก็เท่าที่มองดูน่าจะได้ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับคงจะใช้เวลาเติบโตอีกพอสมควรนะนี่ก็จะเป็นกวงกลางในส่วนของกวงกลางใบเล็กนะครับคือเราเองก็ไม่มีความรู้ในส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็ถ้ามองดูก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งนั่นแหละนะต้องศึกษานะครับถึงจะรู้ในส่วนของประวัตินี่นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับโอ้โหนะมองไกลๆโน่นน่าจะเป็นเกาะช้างนะครับเกาะช้างโอ้นะจุดนี้สวยงามนะครับเป็นอ่าวเห็นไหมฮะด้านบนมาก็จะเห็นในส่วนของความสวยงามนะครับนะจุดนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับน่าจะเป็นในส่วนของการออกดูทะเลนะครับเห็นไหมมีบางคนนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหนะครับนะเล่นน้ำครับใสดีนะครับน่าจะมีเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงอยู่ตรงนั้นจุดนั้นด้วยนะอ๋อมีคนตกปลาด้วยนะนู่นไงอีกคนหนึ่งนู่นในศาลาก็มีนะครับเราก็ไปได้นะครับมันจะมีการทำสปานะเห็นบอกเห็นไหมเดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับขั้นตอนการทำสปาทรายดำขั้นตอนที่1ก็นำเท้าฝังลงไปในทรายเป็นเวลาอย่างน้อย20 นาทีนะครับแล้วก็นำทรายนะมาขัดที่แขนแล้วก็มือเบาๆนะครับหรือนะท่านอยากจะลงไปหมกในส่วนของทรายดำก็ได้เห็นไหมครับเขาก็จะบอกขั้นตอนซึ่งในบ้านก็ไม่ได้หมกนะครับล้างเท้าเรียกได้ว่ายังอุดมสมบูรณ์สวยงามครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปชมในส่วนความงามนะครับที่อยู่ไกลๆนั้นนะครับเป็นเกาะช้างทั้งเกาะเลยนะครับตรงนี้ไปไม่ได้นะมันชำรุดนะครับตามจริงก็น่าจะไปได้แต่ว่าคงไม่มีการดูแลอันตรายนะครับก็เลยเขาก็ปิดเส้นทางเอาไว้นะครับเราอีกก็คงจะไม่ไปนะแต่ว่าเราจะเข้ามาในจุดนี้นะมาครับโอ้สวยงามมากมายเลยนะครับท่านใดที่ไม่เคยมานะก็อยากแนะนำเลยนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยนะครับตามเรามาโอ้นี่จะมีหอคอยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดนั้นนะครับเข้ามาในศาลาแห่งนี้เย็นดีนะครับเป็นศาลา1 2 3 4 5 6 7 8 เหลี่ยมไปไกลๆนั่นคือเกาะช้างนะครับท่านที่จะข้ามไปนะก็อาศัยในส่วนของเฟอร์รี่นะครับหรือว่าจะเป็นเรือโดยสารข้ามฟากก็ได้นะครับนี่ก็เป็นจุดที่เราเดินทางผ่านเข้ามานะครับดันด้นเข้ามาตาม GPS นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับในกลุ่มนี้เข้ามาด้วยนะครับเขาก็คงจะเดินทางตาม GPS เหมือนเรามานะครับเดี๋ยวเรากะว่าจะไปขึ้นนู่นนะฮะจะได้มองเห็นไกลๆนะครับนี่โอ้โหคลิปนี้10 กว่านาทีแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้นะเดี๋ยวขอ
จบคลิปเอาไว้นะครับนะที่บริเวณประภาคารตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ